สวัสดีค่ะ Welcome to Simply Gift วันนี้กิ๊บชวนถักดอก Open Work Star ให้เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราจะนำไปประดับชิ้นงานให้ดูดีขึ้นแพทเทิร์นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะส่วนตัวของเกสรดอกไม้เนี่ยก็จะมีกันอยู่4แถวและตัวกลีบดอกมีอยู่9กลีบขั้นแรกในส่วนของเกสรเราจะถักโซ่5โซ่แล้วถักซีเพื่อเชื่อมต่อเป็นวงแหวนแถวที่1ถัก X 7หลักลงในวงแหวน X ก็คือการแทงเข็มเกี่ยวไหมแล้วรวบแถวที่2ถัก V หลักต่อหลัก14หลักค่ะหลักแรกเราก็มาร์กไว้นะคะ V คือการทำ X 2ครั้งลงในหลักเดิมตอนนี้จะเปลี่ยนสีนะคะก็ให้เราถอยให้เราดึงไหมจาก V หลักสุดท้ายออกแล้วก็แทงเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมสีที่เราต้องการต่อไปค่ะแถวที่3ถัก V หลักถัดไปถัก X ทำวนแบบนี้7ครั้งจะได้21หลักนะคะแถวต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีอีกครั้งค่ะให้เราดึงไหมจาก X หลักสุดท้ายแทงเข็มเข้าไปแล้วเกี่ยวไหมสีที่เราต้องการแถวที่4ถัก V หลักถัดไปถัก Xหลักถัดไปถัก X ทำวนแบบนี้6ครั้งนะคะจนถึงครบ6ครั้งเสร็จแล้ว3หลักสุดท้ายให้เราถัก X ค่ะ X อันที่1เอกอันที่2แล้วก็เอกอันที่3จะเสร็จในส่วนของเกสรหลักที่4ละค่ะในส่วนของกลีบดอกแถวที่5ให้เราถักโซ่7เว้น1หลักแล้วถัก C ในหลักที่2หลักถัดไปถัก X หลักถัดไปถัก T หลักถัดไปถัก F
หลักถัดไปถัก F แล้วเว้น1หลักแล้วเว้นอีก2หลักในส่วนของแถวที่4ให้แทงเข็มถัก X ในหลักที่3แล้วเราก็จะเสร็จในกลีบดอกอีกครั้งนะคะวนอีกครั้งค่ะทำแบบนี้9กลีบนะคะโซ่7ค่ะแล้วเว้น1หลักหลักที่2ถัก C หลักถัดไปถัก X ซิงเกิลโครเชต์หลักถัดไปถัก T ฮาร์ฟดับเบิลโครเชต์หลักถัดไปถัก F double crochet หลักถัดไปถัก F อีกครั้งค่ะ double crochet แล้วเว้น1หลักแล้วก็เว้นอีกครั้ง2หลักในแถวที่4ตรงเกสรดอกไม้ให้เราแทงเข็มถัก X ในหลักที่3ทำแบบนี้วน9กลีบนะคะก็จะเสร็จในส่วนของดอก Open Work Star ง่ายมากๆเลยขอบคุณที่รับชมถ้าชอบกิ๊ฟฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้ากิ๊ฟจะถักอะไรรอติดตามในจิมพลี่กิ๊ฟนะคะ